กลับมาพบกับเบื้องหลังของกลิ่นความรัก EP 3กลับมานี่คือต้องซักรองเท้าเลยอันดับแรกโอ๊บนอนอยู่เนี่ยนอนใต้ฟางโอ๊บไม่ดีค่ะ วันนี้เป็นตากล้องครับก็เข้าสู่ EP 3 นะครับหลังจากที่ตอน2เนี่ยเราได้ยิงหินไปว่าเฮ้ยหญิงฟองแก้วมันลักลอบคบชู้กับคำแสนแล้วก็เลยทำให้จังหวะที่กำลังเกิดเรื่องราวต่างๆเล่าเรื่องให้ฟังต่างๆว่าแบบว่าฟองแก้วเป็นมายังไงก็ได้พบกับคำติปที่แบบว่าเข้ามาเจอเหตุการณ์นี้พอดีตัวจอมที่กำลังจะหนีไปแล้วเนี่ยไปดันเหยียบกิ่งไม้เข้าแล้วก็ทำให้2คนนี้รู้ว่าแบบว่าเฮ้ยเขาดูเหตุการณ์นี้อยู่คำติปเนี่ยก็ไม่ปล่อยจะต้องแบบฟ้องคุณโรเบิร์ตให้ได้ว่ายายฟองแก้วมาลักลอบคบชู้ในครั้งนี้ก็ได้เจอกับอีกซีนใหญ่ซีนหนึ่งที่บอกเลยว่าแบบหนักหนาสาหัสมากเพราะว่าตัวละครแทบจะอยู่ที่นี่กันครบเลยซีนไต่สวนเล็กๆของการที่ฟองแก้วได้ไปลักลอบคบชู้กันกับตัวคำแสนนั่นเองนะครับนักแสดงทุกคนรู้ว่าแบบว่าตัวเองแบบต้องมาเป็นใครรับบทยังไงแล้วก็ระเบิดพลังการแสดงออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ชอบฉากนี้มากๆรวมไปถึงคุณใหญ่เองที่ต้องเข้ามาช่วยจอมด้วยที่เจอเรื่องราวอีกแล้วเหมือนที่มิสเตอร์โรเบิร์ตบอกมีมึงนี่มีแต่เรื่องชิบหายอะไรอย่างเงี้ยก็อยากฝากซีนนี้ด้วยนะครับ จำได้ว่าผมมาถ่าย2 รอบรอบแรกคือกับทุกคนก่อนใช่ไหมรอบแรกคือกับทุกคนก่อนก็จะเป็นพี่บอสมาช่วย stand in ให้นะครับผมแต่ก็จะไม่สามารถมองหน้าพี่บอสได้จริงๆนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะละอายลายไม่ตรงนะครับต้องอย่างนี้ก็ต้องค่อยๆกะประมาณเท่าไหร่ประมาณนั้น หมดเรื่องแล้วนะครับ ผมขอพาคนของผมกลับเรือนนะครับ ไอ้จอมพูดแหละคำเดียวก็ตายห่ากันหมดโอ้ออกมา พี่บอสก็เอาเสื้อไปใส่ซึ่งพี่บอสบอกว่าเต๋อมากอึด เต๋ อัด อสิ มาก ไม่เต๋อได้ไง ไบเสื้อตัวเล็กมากเลยไบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาใครเห็นแบบหลังพี่บอสบางทีก็จะบอกว่าเป็นไบอะไรเงี้ยบางทีแบบว่าคนนั่งอยู่แบบหมายความว่าพี่บอสนั่งอยู่อะไรเงี้ยบางทีเขาจะมาเรียกเป็นไบก็มีอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น ก็มีความคล้ายคลึง เราก็จะได้เห็นว่าตัวคำแสนเนี่ยมาลักลอบเจอไอ้จอมหลังจากที่พอรู้ว่าไอ้จอมเห็นว่าแบบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยจะมานัดแนวแบบว่ามึงอย่าไปบอกใครนะว่ามึงเจอกูกับฟองแก้วที่ท่าน้ำนี้ซีนนี้มันยากตรงที่แบบว่าวันนั้นมันเป็นวันที่ฝนตกแล้วตะกี้เป็นมึงไม่ก็ที่รักพอกูตีต้าน้ำการทำงานก็เลยลำบากขึ้นมาอีกด้วยความที่ดินมันก็เลยเปียกตัวทีมงานเองที่จะต้องแบบยกของตรงนี้นั่นก็ต้องทำให้แบบอย่างระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นซีนยากมากๆที่เรารู้สึกอยากให้คนดูรับรู้ถึงอารมณ์ของทั้งสองคนแต่ว่าด้วยเวลาด้วยการแบบเนี่ยแบบอุบิเหตุต่างๆที่เป็นเรื่องของการฝนตกอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบซีนนี้ก็ออกมาด้วยดีในแบบที่ตัวนักแสดงก็ให้การแสดงกับเราและคิดว่าคนดูคงรับรู้ได้อะไรเงี้ยก็ฝากซีนนี้ไว้ด้วยมึงเป็นคนบอกมึงมันแม่งก่อน เป็นซีนดราม่าที่ในบทอ่านแล้วคือต้องมีต่อยพี่ฝุ่นแล้วผมก็เลยแบบจะต่อยยังไงให้เป็นจอมเพราะผมไม่อยากต่อย ผมไม่อยากต่อยให้มันดูเหมือนกับเป็นตัวละครที่ผมเคยเล่นมาที่โอ้โหต่อยแบบเวลาต่อยผมก็ต่อยแต่พอเป็นจอมต่อยผมเลยรู้สึกว่าเฮ้มันต้องต่อยยังไงให้เป็นจอมแล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่ผมต้องไปดูเรฟเฟรนซ์เยอะเหมือนกันว่าตัวละครแบบอาร์คีไทป์แนวจอมมันประมาณไหนเวลาที่เขาเดือดมากๆมันจะมีอยู่เวิร์กช็อป acting หนึ่งที่ครูออมเขาเคยสอนคือมันไม่ได้เกี่ยวกันขนาดนั้นหรอกแต่ผมรู้สึกว่าผมทำแล้วมันทำให้เชื่อมติดว่าจะต่อยประมาณไหนจำได้ไอ้ก่อนซีนนั้นผมก็ลองไปทำคนเดียวเงียบๆดูมันจะเหมือนกับเป็น direction ของอารมณ์ตัวเอง ขยับร่างกายเพื่อเอาฟิสิกอลนั้นน่ะพอนิ่งปุ๊บให้เอาฟิสิกอลที่เพิ่งทำเก็บเข้าไปข้างในแล้วก็ลอง acting ออกมาดูคือบางอย่างมันจะทำให้จริตหรือว่ากิริยาท่าทางเราเปลี่ยนไปจริงๆนะหลังจากที่เราทำท่าพวกนั้นไม่เชื่อลองไปทำดูได้ครับเหมือนกับถ้าคุณทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้วอยู่ๆคุณหยุดแล้วคุณไป acting มันบางอย่างมันจะชันขึ้นแข็งขึ้นแต่ถ้าคุณอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆประมาณนึงแล้วจากนั้นคุณหยุดแล้วคุณลอง acting บางอย่างมันจะอ่อนลงมันเป็น subtle acting อะเนาะแต่ก็อันนี้แล้วแต่คนจะจับ ใช่จริงๆมันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเทคนิคละกันที่ผมรู้สึกว่าสำหรับตัวละครนี้เวิร์กมากๆแล้วมันก็ทำให้ผมคอนเน็ก
หลายๆกิริยาของตัวละครได้ครับก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีพอผมดูภาพเพย์แบ็กมาแล้วว่ะมันดีนะอย่างเงี้ยแหละจอมต่อยอย่างนี้แหละมันจะไม่ใช่ปกติผมต่อยคนครับผม ก็จะได้เห็นเส้นเรื่องของคำแสนคร่าวๆได้เจอคุณแม่ของคำแสนด้วยที่จะเข้ามาห้ามปรามการต่อยตีในร้านเสื้อผ้าที่จอมกับใหญ่ไปซื้อนั่นเองนะครับเราก็จะได้เห็นการระเบิดพลังการแสดงของตัวคำแสนกับคุณแม่ที่รับบทโดยพี่แอนพี่แอนเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็นครูการแสดงอยู่แล้วด้วยเราก็ได้รับเชิญจากเขารู้สึกดีใจมากๆที่ได้เขาเพราะว่าด้วยความที่เราไปถ่ายซีนนี้ที่เชียงใหม่แล้วก็ความลำบากคือเราต้องหานักแสดงที่เล่นได้เลยโดยที่เรายังไม่รู้ว่าแบบว่าจะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยครับตัวทีมแคร์หรือตัวพี่บาสก็รู้จักกับครูอยู่แล้วก็เลยนำให้ครูเนี่ยมาเล่นในซีนนี้แล้วก็เป็นซีนเดียวที่อีกไม่กี่นาทีก็คือจะหมดเวลาในการถ่ายทำแล้วก็คือเที่ยงคืนแล้วโปรดิวเซอร์ไม่ให้แล้วอ่ะทุกคนเล่นให้จบภายในเทคเดียวได้คือมันแบบโหดมากๆจริงๆไม่ว่าในซีนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับฝากซีนนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าทุกคนชอบก็คิดว่านักแสดงก็คงแฮปปี้มากๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นฉากอีกฉากหนึ่งที่ตัวพี่จูนกับพี่อาติล่าเนี่ยก็ระเบิดพลังการแสดงกันอีกหนึ่งครั้งด้วยความที่เขาแบบพี่อาติล่าเนี่ยซีนนี้น่าสงสารตรงที่บทพูดเขาเยอะมากแต่เขาต้องพูดเป็นพูดไทยเนาะแต่พี่อาติล่าก็จะพูดไทยไม่ชัดมันเลยทำให้พี่อาติล่าก็บอกเราเหมือนกันว่าเขาทำกันบ้านมาเยอะมากแล้วก็พยายามพูดให้ตรงกับบทที่เราเขียนมาถึงแม้เราจะปรับเปลี่ยนอะไรยังไงพี่ตาก็จะรู้สึกว่าอยากจะทำตรงนั้นให้ดีที่สุดอยากจะพูดตามบทให้ดีที่สุดก่อนแล้วก็ปะทะคารมกับตัวจูนเองที่เป็นฟองแก้วโดยการที่เขาจะต้องข่มขืนกันเนาะคือมันเป็นแอคชั่นที่ถ้าสมมติคู่แบบไม่มืออาชีพหรือแบบไม่ได้คุยกันมาก่อนอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีการล่วงเกินอะไรที่มันมากกว่าอะไรเงี้ยซึ่งสองคนเนี้ยมืออาชีพมากๆถึงแม้ทั้งสองคนก็บอกด้วยว่านี่ก็คือฉากข่มขืนครั้งแรกของทั้งสองเหมือนกันเราก็จะได้เห็นความรู้สึกของตัวฟองแก้วหลังจากที่เขาโดนกระทำชำเราโดยมิสเตอร์โรเบิร์ตมาตัวจอมเนี่ยก็รู้สึกว่ามีข่าวเมาส์มาในโรงครัวอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจก็เลยเดินไปหาตัวฟองแก้วที่ซักผ้าอยู่ที่ท่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยตัวฟองแก้วก็ร้องไห้แบบด้วยความที่เขารู้สึกแบบไม่สมยอมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอในยุคนั้นมันเป็นแบบว่าเป็นสิ่งที่เราเรียกร้องแทบจะไม่ได้เลยเวลาเราที่ต้องมาอยู่ในจุดที่เป็นเมียที่สองของเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยตัวจอมเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากเข้ามาปลอบเขาแต่ว่าฟองแก้วก็รู้สึกว่ายังไม่อยากรับจุดนั้นเราก็จะได้เห็นฟองแก้วหรือพี่จูนเนี่ยร้องไห้แบบน่าสงสารมากเราไม่คิดว่าแบบว่าตัวพี่จูนจะเล่นได้ดีขนาดนี้ก็ฝากพี่จูนด้วยนะครับครับก็วันนี้นะครับคิวแรกก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับหลังจากที่ฟิตติ้งมาค่อนข้างนานนะปีที่แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆคิวแรกแล้วก็หวังว่าเราจะเตรียมพร้อมมาดีพอนะก็เชื่อว่าการบ้านที่เราทำมาเนี่ยมันก็จะทำให้เราพร้อมสำหรับวันนี้เต็มที่ครับซีนแรกก็เป็นซีนที่เจอหมูแคระนะครับเจ้าโฮปนี่ผมยังไม่ได้เจอเลยเดี๋ยวต้องเข้าไปดูว่าน่ารักขนาดไหนครับแล้วก็มีเข้ามาจีบตัวละครไหนสักตัวเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูกันดีกว่าครับคิมเป็นคนที่เสียงหล่อมากแล้วบุคลิกท่าทางเขาอ่ะเป็นแบบว่ามิสเตอร์เจมส์จริงๆ หมายว่าเวลาเขาคุยกับเราอ่ะเขาก็จะมีแบบมาดประมาณนึงแบบมีความแบบนิดนึงอ่ะก็ผมรู้แหละว่าเขาโตที่ไทยแต่พอเรารู้ว่าเขาเป็นครึ่งอเมริกันแล้วเพราะมันเป็นพีเรียดแล้วมันถ้อยคำมันต้องสละสลวยแล้วผมรู้สึกคำพูดเขามันสลวยจริงๆโทนเสียงเขาด้วยแล้วบุคลิกภาพด้วยหมายความว่าเขาแบบเป็นนายแบบอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอเขามาเล่นเป็นบทมิสเตอร์เจมส์อ่ะเขาจะต้องมีมาดมากกว่าเดิมอ่ะแต่เป็นแบบเวลาเขาเข้ามาในซีนมาดของเขาอ่ะมันไม่ได้ดูแบบโอเวอร์เกินไปมันไม่ได้ดูเก๊กอ่ะมันไม่ใช่มันดูเป็นคนที่ถูกเลี้ยงดูมาเพื่อให้เป็นจริงๆมันแบบว่าเขาทำอะไรแล้วมันไม่รู้สึกว่าขาดหรือเกินมันคือแบบว่าเนี่ยมิสเตอร์เจมส์คุณเจมส์คุณมายุ่งอะไรกับคนของผมคนของผมเลี้ยงหมูอยู่คุณจะเอาคนของผมไปเลี้ยงหมูให้คุณได้อย่างไรกันซีนอ่ะแบบมันเป็นเซนส์ไอ้เจมมาแล้วปุ๊บพอเจมเห็นหน้าคุณใหญ่ปุ๊บไปแล้วก็ได้ทุกรอบพอเจอเสร็จปุ๊บโอ้ยมันมาอีกแล้วเว้ยไปดีกว่าอะไรประมาณนี้ผมขอตัวก่อนนะครับเนี่ยคำพูดปิดอย่างนี้คุณใหญ่ครับผมขอตัวก่อนนะครับแล้วก็ไปเจอกันอีกนะจอมแล้วเจอกันนะจอมหมดแล้วเหรอหมดแล้วเฮ้ยใช่เหรอจริงไหมเนี่ยซีนเดียวครับโอ้สู้ๆนะครับอะไรกันมิสเตอร์เจมส์ bro อยู่กับหมูอีกยาวครับอาจจะต้องนอนพักแบบหมูบ้างแล้วสนุกนะสนุก
ซีนแรกเองอ่ะ เดี๋ยวมีอีกเย ซี อะ นแรกในซีนเดียว ก็หลังจากที่ดราม่าหนักๆกันมามากตั้งแต่ต้นเกือบจะจบเนี่ยก็ได้เห็นโมเมนต์ระหว่างคุณใหญ่กับจอมแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับในไทย EP 3เราก็จะได้เห็นการปลอบประโลมกันของทั้งสองคนแล้วก็คุณใหญ่เนี่ยก็เริ่มลุกมากขึ้นในการที่จะเข้าไปอยู่ในความรู้สึกของจอมด้วยความที่เขาก็รู้สึกว่าจอมทั้งน่าสงสารแล้วก็ทั้งน่าเอ็นดูเนาะตัวใหญ่เองเนี่ยก็บอกราตรีสวัสดิ์ซึ่งซีนนี้ก็เป็นซีนน่ารักที่เรารู้สึกว่าอยากให้มันเกิดขึ้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าคุณใหญ่ไม่บอกราตรีสวัสดิ์เนี่ยจอมก็อาจจะนอนไม่หลับก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ทำให้ซีนนี้เป็นอีกซีนหนึ่งที่อยากให้มันให้รู้สึกมันฟูลฟิลมากขึ้นด้วยจนไปถึงใหญ่เองที่ไปคุยกับคุณแม่เรื่องที่จะอยากให้จอมเนี่ยเข้ามาเป็นทนายหน้าหอในครั้งนี้ก็จะจบ EP ที่ให้จอมเนี่ยมาเป็นทนายหน้าหอให้เขาหน่อยครับมันเงียบแล้วปล่อยไปเงียบเก็บมันเอาเลยเก่งมากโอเคหายขาป่ะ โอ้โหหมูมันคอนให้หมูมันคอนให้หมูมันคอนให้เฮ้ยถ่ายมาหรือเปล่าถ่ายแมจิกโมเมนต์ถ่ายไปถึงแล้วโอเคทีนี้หมดนะครับเดี๋ยวเราพักเบรกทานข้าวกันนะครับทีมงานโหอีพี3ที่3บาโวคัน1เทค2อินเซเลตกล้องบี ขยันนะพี่เก โอ้โหกัดเป็นตัวเลยแต่แกกำลังจะบอกเมียอย่างโอ้ย ของข้า เลตครับอินเซเลต Happy birthday to you ขอบคุณนะครับ ไม่มีใครเคลียร์เลย ขอบคุณครับขอให้หอมกลิ่นดังๆปังๆนะครับ พี่